วัสดีค่ะทุกคนต้อนรับสู่ช่องซูพิษสนับอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะแต่ก็จะมาทำตามสัญญาที่เตยคุยเอาไว้ใน Instagram ของเตยนะคะก็คือเรื่องของการจัดฟันนั่นเองค่ะเตยนะคะก็ได้รวบรวมคำถามหลายๆคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาแต่ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะคะเตยขอเล่าถึงประสบการณ์การจัดฟันของตัวเตยเองก่อนนะคะการจัดฟันในครั้งนี้ของเตยเนี่ยที่เพิ่งจัดเสร็จไปนะคะคือการจัดฟันรอบที่4ค่ะทุกคน4รอบของเตยเนี่ยกินระยะเวลาตั้งแต่ม.3 จนถึงเนี่ยม.3 จนถึงทุกวันนี้กี่ปีแล้วอะน่าจะมา10 กว่าปีเตยใช้เวลาจัดฟันมา10 กว่าปีเลยก็เลยเป็นสาเหตุที่เตยตัดสินใจอยากจะทำการรีวิวการจัดฟันของตัวเองในระยะเวลา15 ปีก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์หรือว่าจะช่วยในการตัดสินใจของใครหลายๆคนที่เคยจัดฟันแล้วกำลังจะจัดรอบ2รอบ3รอบ4หรือว่ากำลังคิดว่าอยากจะจัดฟันหรือกำลังมองว่าตัวเองมีปัญหาแล้วต้องจัดฟันหรือเปล่าหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นที่คำถามที่1กันเลยทำไมถึงจัดฟันยืดแล้วก็ฟันใหญ่ก็เลยทำให้ตัดสินใจจัดฟันแต่จุดที่ทำให้เราแบบอยากจัดฟันจริงๆก็คือเตยจัดตามพี่สาวของเตยค่ะ มันมีความเป็นทั้งแฟชั่นด้วยแล้วก็เป็นการรักษาด้วยนะคะแต่แบบพอยต์หลักๆในการจัดตอนนั้นก็คือเพราะว่าพี่สาวเราจัดฟันก็เลยอยากจัดตามพี่บ้างข้อ2ทำไมจัด4 ครั้งเหตุผลในการจัดใหม่ในแต่ละครั้งเป็นเพราะว่าเตยไม่พอใจในแต่ละครั้งของตัวเองเตยขอเล่าเป็นแต่ละครั้งไปเลยแล้วกันนะคะครั้งที่1นะคะที่เตยอย่างที่เตยบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าทำไมถึงเริ่มจัดฟันใช่ไหมคะอย่างแรกเลยคือเตยเริ่มจัดตามพี่สาวเพราะมองว่าเป็นแฟชั่นและความสวยงามแต่ตอนนั้นอะเตยกลัวการถอนฟันมากเพราะว่าเราเห็นพี่เราถอนแบบ4 ซี่ทุกคนแล้วเป็นฟันกรามทั้ง4 ซี่นะคะเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเรายังไม่พร้อมถอนฟันแต่เรารู้สึกว่าฟันเราก็ค่อนข้างมีฟันซ้อนฟันบิดแล้วก็ฟันเหยินนะคะคุยกับคุณหมอค่อนข้างตามใจคุณหมอว่าได้ก็ไม่ถอนฟันก็ได้แต่เราต้องยอมรับนะว่าฟันเราจะยังยื่นอยู่แต่เตยก็ตัดสินใจจัดนะเราก็ยอมรับว่าโอเคงั้นไม่เป็นใช่ยอมรับความเสี่ยงผลออกมาก็คือฟันยื่นมากคือเราจัดเสร็จแล้วแต่ฟันแบบฟันเรียงสวยมากนะคะทุกคนแต่ฟันยื่นแบบยื่นออกมาทั้งแผงอะคือถ้าเกิดให้เปรียบเทียบเหมือนม้าครั้งที่2เนี่ยเราเริ่มจัดฟันอีกทีหนึ่งตอนประมาณม.4 ไม่ก็ม.5 เนี่ยแหละเราเริ่มไม่ไหวกับฟันที่มันยื่นแล้วอะเราก็เลยไปทำการถามเพื่อนๆหลายๆคนว่าจัดฟันกันที่ไหนหรออินเทอร์เน็ตมันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลให้เราได้ศึกษาเยอะมากขนาดทุกวันนี้นะคะเลยตัดสินใจถอนฟัน4 ซี่เพราะว่าปัญหาของเราในรอบที่2ก็คือฟันเราแบบเยอะแล้วก็ยื่นระยะเวลาครั้งที่2ในการจัดฟันเตยจัดถอนตรงไหนบ้างเตยถอนฟันกรามก็พอถอนตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็มีการตะไบฟันให้เขี้ยวมันหายไปตอนนั้นก็กินเวลาไปประมาณ2 ปีเกือบจะ3 ปีจัดฟันรอบที่2เสร็จอะน่าจะประมาณปี1ต้นๆแต่การจัดฟันรอบที่2เนี่ยเตยขอเล่าก่อนนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาพูดย้อนนะคะก็คือจัดฟันรอบที่2เตยก็ใส่รีเทนเนอร์ปกติแต่ข้างล่างติดรีเทนเนอร์เอาไว้ด้านในฟันเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงเรื่องนี้นะคะและการจัดฟันรอบที่3ของเตยก็คือในช่วงโควิดเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าฟันล่างเบี้ยวและเริ่มบิดแล้วก็มิดไลน์ไม่ตรงแล้วก็เลยตัดสินใจจัดฟันรอบที่3เหมือนก่อนโควิดนิดนึงนะเพราะว่าตอนนั้นไปถ่ายแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นึงกับน้องแบงค์แต่ตอนนั้นรู้สึกเป็นปัญหามากเพราะมันติด attachment เยอะมากก็ทำให้แบบเป็นอุปสรรคในการยิ้มการพูดมากๆเลยตอนนั้นมีการกรอฟันเกิดขึ้นแต่ไม่ถอนแล้วนะคะทุกคนไม่ควรถอนแล้วแหละ ตอนนั้นเพราะว่าแบบฟันมันหายไปแล้ว4 ซี่8 ซี่ด้วยซ้ำระหว่างนั้นเตยมีการถอนฟันคุดด้วยอีก4 ซี่ข้างหลังเท่ากับเตยเสียฟันไป8 ซี่ทุกคนพอจัดเสร็จปุ๊บยังไม่ตรงใจตามที่เราต้องการจริงๆฟันหน้ายังห่างอยู่ถ้าวันไหนเตยลืมใส่รีเทนเนอร์เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นฟันห่างเลยใช่แล้วตอนนั้นเตยก็ถ่ายละครอยู่ด้วยซึ่งพี่ที่ถ่ายละครด้วยกันพี่พระเอกเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงว่ะฟันหน้ามันห่างอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เสียเซลล์ว่าไม่ค่อยกล้ายิ้มไม่ชอบยิ้มไม่ชอบดูตัวเองยิ้มอะไรเงี้ยก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจดัดฟันรอบที่4ครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพอใจมากๆค่ะครับแบบไหนบ้างต่างกันยังไง4 รอบเนี่ยเตยจัด2 แบบด้วยกันก็คือแบบออริจินอลเลยแบบคลาสสิกเขาเรียกอะไรแบ็คเก็ตแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เตยใส่ก็คือแบบอินวิสไลน์ก็คือการจัดฟันแบบใสความแตกต่างก็คือเครื่องมือก่อนเลยค่าใช้จ่ายถ้าพูดแบบคร่าวๆนะคะ100,000 บาทบวก
อันนี้อาจจะยังไม่ได้รวมการเคลียร์ช่องปากทุกอย่างก่อนที่จะจัดฟันราคาเนี้ยมันสำหรับ Invisalign แต่ถ้าเกิดจัดแบบปกติราคามันก็จะลดหลั่นลงมา ระยะเวลาเตยว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่ที่เคสลักษณะของฟันแต่ละคนว่าจัดยากง่ายแค่ไหนอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาส่วนเรื่องของราคาอันเนี้ยเตยอยากจะบอกว่าอยากให้ลองไปปรึกษาคลินิกที่เราตัดสินใจจะไปจัดดูแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากวันนี้ที่เตยแบบลงคลิปนี้ไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาแล้วก็ได้ ไว้อันไหนมันแพงกว่า ถ้าราคาสูงกว่าก็จะเป็นแบบ Invisalign สูงกว่าแบบใส วิธีการเลือกคุณหมอ วิธีการเลือกคุณหมอดอกจันเอาไว้เลยว่าสำคัญแบบมากๆอันนี้ขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะคุณหมอที่จัดฟันให้เตยก็คือคุณหมอธรรมนูญเตยจัดที่ Smart Smile Dental นะคะเตยก็ปรึกษาคุณหมอว่าเราจะมีวิธีการเลือกคุณหมอยังไงคุณหมอก็บอกว่าเราสามารถเข้าไปเช็ครายชื่อทันตแพทย์ที่จบทางด้านการจัดฟันมาโดยตรงอันนี้คือสิ่งที่เตยแบบแนะนำเพราะว่าการจัดฟันครั้งหนึ่งเนี่ยเราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วก็เจ็บตัวเพราะอย่างเคสเตยคือเตยถอนฟันทั้งหมด4 ซี่คนอาจจะมองว่าเอ้ยปกติแต่ความจริงคืออันตรายถึงชีวิตนะคะทุกคนลองจินตนาการภาพปากของเราฟันของเรานะคะการถอนฟันออกปุ๊บเท่ากับว่าฟันของเราทุกอย่างมันก็จะล่นเข้าใช่ไหมลิ้นที่เราอยู่อย่างเงี้ยตลอดแบบตั้งแต่เกิดคือลิ้นมันก็อยู่ตรงฟันอย่างเงี้ยมันก็ต้องล่นเข้าไปด้วยการที่ลิ้นเขาล่นลงไปมันอาจจะล่นลงไปแล้วปิดทางเดินหายใจของเราก็ได้ระหว่างที่เรานอนเหมือนที่เขาอาจจะเรียกกันว่าแบบหลับแล้วเสียชีวิตไปหรือไหลตายอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะคะเช็ครายชื่อคุณหมอให้ดีๆดีกว่าค่ะ ควรถอนฟันไหมถอนกี่ซี่ อันนี้ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของคุณหมอที่รักษาเรานะคะบางเคสอาจจะไม่ต้องถอนเลยอย่างเช่นพี่ปั๊บก็จัดแบบ Invisalign อยู่ถูกไหมเพราะว่าฟันล่างพี่ปั๊บล้มเยอะมากก็คือมันถูกใช้งานไปเรื่อยๆนี่คือเคสที่ไม่ต้องถอนฟันถอดเหล็กแล้วต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอดชีวิตไหมถ้าสำหรับเตยนะเตยว่าต้องใส่เพราะจากประสบการณ์การที่เราเริ่มจัดรอบที่3ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าฟันล่างเราเริ่มล้มด้วยแต่มันเป็นเพราะว่าเตยแบบไม่มีวินัยในการใส่รีเทนเนอร์ด้วยหรือเปล่าใช่เกี่ยวก็เป็นเพราะเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ไงใช่คือถามว่ามันจำเป็นที่จะต้องใส่ตลอดเวลาไหมถอดแรกๆอันนั้นควรใส่แบบคืออย่างน้อยคือ20 ชั่วโมงขึ้นไปแต่ถ้าเกิดเราดัดมาสักพักแล้วเราใส่รีเทนเนอร์สม่ำเสมอเราจะใส่แค่เฉพาะตอนนอนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ก็ควรใส่แล้วก็มองว่ามันอาจจะจำเป็นที่จะต้องใส่ตลอดชีวิตก็ได้หรือว่าถ้าเมื่อไหร่คุณแบบช่างมันเถอะฟันจะล้มหรือว่าก็ได้ช่างมันเถอะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จัดฟันหลายรอบฟันอ่อนแอลงไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ก็ปรึกษาคุณหมอแล้วด้วยสำหรับคำถามนี้นะคะการที่ฟันเราจะอ่อนแอมันคือการที่เรารักษาความสะอาดในช่องปากของเราได้ดีไม่พออันนั้นคือทำให้แบบเหงือกอ่อนแอฟันผุแล้วก็อาจจะสูญเสียฟันไปมันเป็นเรื่องอย่างนั้นมากกว่าค่ะพูดถึงเรื่องเหงือกหน่อยการที่จะทำให้ฟันเราแข็งแรงทั้งระหว่างจัดฟันหรือว่าเราไม่ได้จัดฟันหรือว่าใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งหนึ่งเลยก็คืออยากให้ทุกคนใช้ไหมขัดฟันทุกวันถ้าเป็นไปได้ก็คือเช้าเย็นหรือว่าหลังทานอาหารเลยเพราะว่าการที่เราใช้ไหมขัดฟันเนี่ยเราจะช่วยทำให้ลดการเกิดคราบหินปูนที่ฟันเราซึ่งคราบหินปูนนี่คืออะไรมันก็คือขี้ฟันของเราเนี่ยแหละเป็นขี้ฟันแบบนุ่มแบบที่เขาอยู่ตามซอกฟันเราก็สะสมเรื่อยๆถ้าหากเราไม่ได้ใช้ Dental Floss ทำการขัดฟันของเรามันก็จะสะสมแล้วก็กลายเป็นแบบปึกคือเป็นขี้ฟันแบบแข็งอย่างที่เขาเรียกกันว่าหินปูนอันนั้นถ้าพอกพูนมากๆมันจะทำให้เกิดโรคเหงือกอักเสบซึ่งพอเราเกิดโรคเหงือกอักเสบเนี่ยเราสูญเสียฟันไปเลยก็ได้รวมถึงถ้าเราแปรงฟันไม่สะอาดแปรงฟันผิดวิธีเนี่ยมันก็ทำให้เกิดฟันผุแล้วก็ทำให้เกิดโรคเหงือกหรือว่าโรคต่างๆในช่องปากตามมาก็ได้และที่สำคัญอย่าลืมแปรงลิ้นนะคะทุกคนสำคัญมากๆอันนั้นคือจุดที่ทำให้เกิดกลิ่นปากกอฟันเนี่ยมันมีผลเสียมากน้อยแค่ไหนตอนจัดฟันต้องแบบกอฟันเลยปะมีผลเสียถ้าคุณหมอที่กรอให้เราไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญมากพออันนี้จะส่งผลเสียแน่นอนมันคือฟันของเราที่แบบเราไม่ได้มีฟันชุดที่3อีกแล้วชีวิตนี้เรามีแค่ฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้ใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าถามว่ามันจะมีผลเสียไหมถ้าเกิดเราต้องจำเป็นต้องกรอฟันจริงๆมันไม่ได้มีผลเสียถ้าเกิดรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีแต่ก็จะแบบมีการเสียวฟันเล็กๆในจังหวะที่เขากรอฟันทุกคนมันแบบมันกรอแล้วก็ต้องเอาแบบตะไบที่เป็นแบบเซาะเข้าไปแล้วก็จุดๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องแบบกรอขึ้นไปถึงแบบเขาเรียกอะไรตะไบขึ้นไปถึงข้างบนมันแบบมันเป็นแบบเสียวแค่คิดยังเสียวเลย
จัดฟันบ่อยคอฟันสึกไหม เตยเอาคำถามเนี้ยไปถามคุณหมอที่จัดฟันให้เตยมาแล้วนะคะทุกคนไม่เกี่ยว การที่คอฟันจะสึกเกิดจากการที่เราแปรงฟันผิดวิธี แปรงแรงเกินไป อันเนี้ยจะทำให้คอฟันสึก ซึ่งเตยเป็นแล้วทุกคนก็ต้องมีการเรียนแปลงฟันใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องฟันผุไหมเนี่ยก็คืออยู่ที่การดูแล ใช่แต่แบบการจัดฟันเนี่ยอาจจะทำให้เราฟันผุได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการดูแลมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ง่ายและยิ่งคนที่ติดเหล็ก บางทีเราจะมานั่งฟอสฟันตลอดเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาจริงเราละเลยจัดฟันแบบเหล็กส่วนใหญ่จะมีกลิ่นปาก ใช่ ถ้ารักษาความสะอาดช่องปากไม่ดีจะมีกลิ่นปาก เพราะตัวเตยเองนี่ก็เป็น แล้วก็รีเทนเนอร์เนี่ยมันจะมีหลายแบบ ซึ่งเตยเคยใส่รีเทนเนอร์แบบกึ่งถาวรทุกคน เตยขออภัยนะคะเกิดเตยเรียกชื่อผิดหรือถูก มันคือการที่แบบใส่รีเทนเนอร์ข้างใน เหมือนดามฟันติดเอาไว้ข้างในแค่ประมาณ4 ซี่อันนั้นมันทำให้ชีวิตเราง่ายมากเพราะเราไม่ต้องใส่รีเทนเนอร์ใช่ไหมจุดนั้นนี่แหละทำให้เตยมีปัญหาเรื่องเหงือกร่น ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับเรื่องความสวยความงามและความมั่นใจทุกคน การที่เราแปะเอาไว้ตรงนี้มันทำให้เราขัดฟันไม่ได้ต่อให้สมมุติว่าซอกฟันเราเป็นแบบนี้ใช้ไอ้ที่แบบไหมขัดฟันที่มันเป็นเล็กๆแหลมๆขึ้นมา แบบเข้าไปขัดซอกฟันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไม่ได้ขัดทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเตยก็เกิดหินปูนที่แบบหนามากๆแล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จักการดูแลฟันอย่างถูกวิธีประสบปัญหาแล้วบวกกับว่าเราก็ฟันผุเราก็เลยไปถอดออกพอถอดออกแล้วก็ขูดหินปูนเท่านั้นแหละกลายเป็นว่าเตยเหงือกร่นเนี่ยให้เราเห็นตรงกลางใช่ตรงกลางจะเป็นช่องคำถามสุดท้ายแล้วเหรอ จัดรอบที่4มีผลเสียอะไรไหม จัดรอบที่ 4 มีผลเสียอะไรไหมเรื่องตังค์รู้สึกแค่ผลสวย คือผลเสียมันที่น่าพึงพอใจ ใช่ก็พึงพอใจคือมันถ้าเกิดจะเป็นเรื่องผลเสียแต่มองว่ามันเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากของเรามากกว่า คือการที่เราดูแลไม่ดีดูแลผิดวิธีอันนี้เกิดผลเสียแน่นอนต่อให้เราจะจัดฟันหรือว่าเราจะไม่จัดฟันก็ตาม ซึ่งการจัดฟันถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพปากและฟันเราอย่างดี หาคุณหมอตามที่คุณหมอนัดมีวินัยในการใส่อินวิสไลน์การเกี่ยวยางการใส่รีเทนเนอร์แต่ว่ายังไงก็ไม่มีผลเสีย แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนถามเตยเข้ามาเหมือนกัน คือเรื่องของการที่จัดฟันบ่อยๆ รากฟันหรือปลายรากฟันจะละลายไหม อันนี้เตยปรึกษาคุณหมอมาให้แล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าไม่เกี่ยวค่ะ แต่การที่จะเกิดปัญหานี้ไอ้ปลายรากฟันละลายหรือรากฟันสั้นเนี่ยคือการที่เราดึงฟันจากที่แบบอยู่ไกลๆกันเกิดจากแรงดึง ซึ่งถ้าเกิดใช้แรงดึงเยอะหรือว่าฟันมันห่างกันนี้เราต้องดึงเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้เกิดปลายรากฟันละลายหรือว่ารากฟันสั้นลง โอเคเมื่อกี้เราตอบคำถามแบบหลักๆที่คนถามเยอะๆมาแล้วนะคะเดี๋ยวเตยจะเลือกคำถามแบบที่เป็นการรีวิวการจัดฟันจากประสบการณ์ส่วนตัวของเตยเองนะคะมาคุยให้ฟังแบบสั้นๆแล้วกันนะตัดเหงือกเจ็บไหมคะต้องบอกก่อนว่าเตยไม่ได้ตัดเหงือกนะคะแต่มีเพื่อนที่ไปตัดเหงือกก็เพื่อนบอกว่าไม่เจ็บเพื่อนบอกไม่เจ็บแต่เพื่อนบอกนะไม่ใช่เตยบอกต่อไปจัดแบบไหนไวสุดและไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆคะความเร็วของแต่ละคนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเคสว่าแบบยากหรือง่ายแค่ไหนนะแต่ถ้าเกิดสะดวกแล้วไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆก็คือจัดแบบ Invisalign ค่ะเพราะว่าจัดแบบ Invisalign เนี่ยคุณหมอเขาก็จะประเมินใช่ไหมมีการพิมพ์ฟันนู่นนั่นนี่แล้วเขาก็จะมีการสแกนฟันทำให้เราเห็นปัญหาตั้งแต่วันแรกที่เราจะเริ่มจัดจนไปถึงปลายทางที่เราจัดเสร็จจะมีระยะเวลาว่าฟันจะเคลื่อนตัวแบบไหนอะไรยังไงไปเรื่อยๆ 1. สะดวก 2. เห็นปลายทางแล้วก็สามารถกำหนดระยะเวลาได้อย่างชัดเจนแบบ Invisalign คุณหมอเขาจะให้มาเป็นเซตเลยแล้วเขาก็จะเขียนเป็นวันไว้เลยสมมติวันที่1ถึง10ใส่เบอร์ 1วันที่11ถึง20ใส่เบอร์ 2อันเนี้ยเขาก็จะมีกำหนดแบบนี้มาแต่สะดวกกว่าการจัดแบบใส่เหล็กแน่นอนรีวิวการฟอกสีฟันด้วยได้ไหมคะฟอกสีฟันเตยเคยฟอกแบบซูมซึ่งไปนอนฟอกที่คลินิกเสียวฟันมากเขาบอกแล้วนะว่านวัตกรรมอันนี้คือเสียวฟันน้อยแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่าเสียวมากอยู่ดีเสียวแบบแต่ไม่รู้เป็นเพราะว่าคอฟันเตยสึกด้วยหรือเปล่าก็เลยทำให้เสียวฟันมากแต่ผลที่ออกมาน่าพึงพอใจมากๆค่ะฟันขาวมากๆเลยแต่อันนี้เตยไม่ได้ไปฟอกนานแล้วนะคะแล้วเตยก็ดื่มชากาแฟด้วยนะคะก็เลยทำให้ฟันเหลืองบ้างอะไรบ้างอ๋อและอีกอย่างหนึ่งใครที่ดื่มชากาแฟนอกจากการที่จะใช้ไหมขัดฟันแล้วก็อย่าลืมบ้วนปากทุกครั้งที่ดื่มนะคะจะช่วยลดการเกิดคราบพลัดคราบหินปูนหรือว่าสีฟันจะได้ไม่เหลืองเร็วเป็นคนฟันสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะแต่พอโตแล้วฟันล่างเอียงแบบนิดหน่อยอยากจัดฟันมากควรจัดไหม
เป็นคำถามที่เตยปรึกษาคุณหมอด้วยเหมือนกันรู้ได้ยังไงว่าเราควรจัดฟันหรือไม่จัดฟันคุณหมอบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราส่องกระจกแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สวยเราไม่มั่นใจเราไม่พึงพอใจกับรอยยิ้มของตัวเองเมื่อนั้นให้เรามาจัดฟันคุณหมอให้เหตุผลว่าเพราะว่าเราส่องกระจกทุกวันเราต้องเห็นหน้าตัวเองทุกวันถ้าในทุกๆวันเราเห็นหน้าตัวเองเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจรู้สึกไม่สวยรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาที่เราควรแก้แล้วแต่ฟังคุณหมอแล้วแบบจริงมันคือเรื่องจริงนั่นแหละค่ะคำตอบประมาณนี้คิดผิดไหมที่จัดฟันถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะจัดฟันไหมแนะนำให้คนที่รักฟันจัดฟันหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากคือสำหรับเตยไม่เคยคิดผิดเลยที่เตยจัดฟันและถ้าย้อนเวลากลับไปได้เตยก็จะจัดฟันเพราะเตยรู้สึกว่าการจัดฟันสำหรับเตยมันทำให้เตยเกิดความมั่นใจมากขึ้นทำให้เตยกล้ายิ้มมากขึ้นถ้าเกิดคนที่รักฟันแต่ก็จะตอบเหมือนอย่างที่คุณหมอตอบก็คือถ้าเรารู้สึกว่าการที่เรายิ้มแล้วมันเป็นปัญหาหรือว่าทำให้เราไม่มั่นใจคุณก็ควรจะจัดฟันแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะคะก็อีกคำถามหนึ่งที่คนถามเยอะๆก็คือจัดฟันแล้วโครงหน้าเปลี่ยนไหมสำหรับเตยแต่ว่าเปลี่ยนพี่ปั๊บว่าเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนพี่ปั๊บก็ว่าเปลี่ยนและยิ่งถอนฟันเนี่ยโครงหน้าเปลี่ยนจริงๆแบบแต่ว่าเปลี่ยนแบบเห็นได้ชัดเลยอันนี้ก็คือการรีวิวการจัดฟันของเตยแบบคร่าวๆนะคะก็พยายามจะเอาปัญหาที่คนถามมาเยอะๆมารีวิวแล้วนะใครยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่มั่นใจหรือยังอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้นะคะวิธีการจัดฟันหรือว่าคุณหมอตามที่เตยแนะนำเลยนะคะสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ที่เตยจะลงเอาไว้ใน description ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมมีวินัยกับตัวเองเยอะๆไม่ใช่ในเรื่องของแค่การจัดฟันนะคะมีวินัยกับช่องปากของเราด้วยนะคะสุขภาพช่องปากและฟันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไปแล้วเมมเต็มมีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะบ๊ายบาย